ในยุคดิจิทัลที่ธุรกิจแข่งขันกันอย่างเข้มข้นบนโลกออนไลน์การทำให้เว็บไซต์ติดอันดับต้นๆบนผลการค้นหา Google หรือเครื่องมือค้นหาอื่นๆกลายเป็นสิ่งสำคัญยิ่งอาชีพ SEO Specialist หรือผู้เชี่ยวชาญด้าน SEO จึงกลายเป็นอาชีพที่ได้รับความสนใจอย่างมากในปัจจุบัน SEO คืออะไรวันนี้ทีมงานคลิกคิดติดไอเดียจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกัน SEO ย่อมาจาก Search Engine Optimization คือกระบวนการปรับแต่งเว็บไซต์ให้มีคุณภาพตามเกณฑ์ของเครื่องมือค้นหาเพื่อเพิ่มโอกาสที่เว็บไซต์จะปรากฏในอันดับแรกๆของผลการค้นหาซึ่งช่วยเพิ่มการเข้าถึงและยอดขายของธุรกิจบทบาทของนัก SEO นัก SEO ทำหน้าที่วางกลยุทธ์และปรับปรุงเว็บไซต์ในหลากหลายด้านได้แก่การวิเคราะห์คำค้นหา Keyword Research ค้นหาคำที่ผู้ใช้มักค้นหาเพื่อกำหนดเป้าหมายการปรับปรุงโครงสร้างเว็บไซต์ทำให้เว็บไซต์ใช้งานง่ายทั้งในแง่ของผู้ใช้และเครื่องมือค้นหาการสร้างเนื้อหา Content Creation ผลิตบทความหรือคอนเทนต์ที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ค้นหาการปรับปรุงความเร็วเว็บไซต์ Page Speed ลดระยะเวลาที่หน้าเว็บไซต์โหลดเพื่อประสบการณ์ที่ดีของผู้ใช้การสร้างลิงก์เพิ่มความน่าเชื่อถือของเว็บไซต์ผ่านการเชื่อมโยงกับเว็บไซต์คุณภาพอื่นๆคุณสมบัติของนัก SEO ที่ดีทักษะการวิเคราะห์การอ่านข้อมูลจากเครื่องมือ SEO เช่น Google Analytics เป็นต้นความคิดสร้างสรรค์ต้องสามารถสร้างคอนเทนต์ที่มีคุณค่าและน่าสนใจความรู้เทคนิคด้าน IT ความเข้าใจในเรื่องโครงสร้างเว็บไซต์และการเขียนโค้ดพื้นฐานเช่น HTML หรือ CSS การปรับตัว SEO มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานัก SEO ต้องติดตามข่าวสารและอัปเดตแนวโน้มใหม่ๆรายได้และโอกาสในสายงาน SEO งาน SEO มีความต้องการสูงในหลากหลายอุตสาหกรรมโดยรายได้เฉลี่ยในประเทศไทยมีดังนี้ระดับเริ่มต้น 15,000 บาทถึง 25,000 บาทต่อเดือนระดับกลางมีประสบการณ์ 2-3 ปี 30,000 ถึง 50,000 บาทต่อเดือนระดับเชี่ยวชาญ 60,000 บาทขึ้นไปหรือมากกว่านั้นในบริษัทขนาดใหญ่นอกจากนี้ยังสามารถรับงานฟรีแลนซ์หรือเป็นที่ปรึกษาได้ซึ่งรายได้จะขึ้นอยู่กับขนาดและความซับซ้อนของโปรเจกต์ข้อดีของงาน SEO ความต้องการสูงทุกธุรกิจออนไลน์ล้วนต้องการ SEO สร้างรายได้หลากหลายทั้งแบบประจำและฟรีแลนซ์งานที่มีความท้าทายต้องปรับตัวตามอัลกอริทึมที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมออิสระในการทำงานสามารถทำงานจากที่ไหนก็ได้ข้อควรระวังในสายงาน SEO ผลลัพธ์ใช้เวลา SEO ไม่ได้ให้ผลลัพธ์ในทันทีแต่ต้องใช้เวลาและความอดทนความเสี่ยงจากอัลกอริทึมถ้าอัลกอริทึมของเครื่องมือค้นหาเปลี่ยนอาจส่งผลต่ออันดับเว็บไซต์ความเข้าใจผิดของลูกค้าบางครั้งลูกค้าคาดหวังผลลัพธ์ที่เร็วเกินไปงาน SEO ไม่ใช่เพียงการปรับปรุงเว็บไซต์ให้ติดอันดับแต่ยังเป็นศาสตร์และศิลป์ที่ผสมผสานความคิดสร้างสรรค์การวิเคราะห์และการปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงในโลกดิจิทัลสำหรับใครที่สนใจในสายงานนี้ SEO เป็นอาชีพที่มีอนาคตที่สดใสและยังเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับการสร้างธุรกิจออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จอีกด้วย